เป็นไงเรียบร้อยเส้นชัยโอ้โหเป็นไงสบายอยู่ชิวครับผมวันนี้เรามาแล้วมาเล่นเกมกันเรียกว่าซึ่งกดเริ่มเลยมี3 ชีวิตนะกูเคยเล่นมาก่อนนี่หว่าเกมนี้ดูล้อหลอกตอนนี้จำได้ตอนนี้จำได้ทีเดียวแล้วเรื่องนั้นก็จำไม่ได้จำได้แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องหม่งปึ๊บขึ้นไปใช่แล้วก็ไปอย่างนี้ปึ๊บโอเคแค่นี้มาโดดอย่างนี้ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บกระโดดปุ๊บโดดเหยียบปุ๊บไปอย่างนี้ปุ๊บมาอย่างนี้ปุ๊บลงมาล่างปุ๊บถ้าเกิดไปอย่างนี้ก็จะตายไหมงั้นเราต้องลงมาล่างปุ๊บเป็นไงเป็นไงสลับแล้วเราก็โดดขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บไม่ได้แดกไงโอ้ยนี่เป็นไงเรียบร้อยเส้นชัยโอ้โหเป็นไงสบายอยู่ชิวฝาด8เฮ้ยยอดเลยอ่ะกูว่านี้มันไม่ได้แกล้งอะไรมึงเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องกระโดดเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวขังกูมันขังกูโอเคถึงนี้ปุ๊บลงมาอย่างนี้ห้ามลงพอลงมาอีกปุ๊บกระโดดครับในใจที่เดิมจำได้ข้างบนมีแล้วกระโดดข้างบนปุ๊บกระโดดไปปุ๊บนี่ไม่เป็นไรนะกูก็ฝึกอะไรนะกูว่ามึงไม่ต้องทำบุญละจริงๆโอ้โหตายตรงเฮ้ยโดดโอเคตรงนี้มีลำแต่งเลเซอร์เพราะฉะนั้นโอเคไปเฮ้ยเอ้าเฉยคือเอ้าโอเคก็ได้เขาได้มึงก็ได้ทำมาเลยโอ้ยเอาเครียดเกือบพลาดแล้วโอ้ยโอเคลงแล้วทีแล้วก็รอดจากปลาพยูนแสงบ้านนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อยโหอ้าวแล้วเมื่อกี้มันขึ้นรถไปผูกทำไมล่ะเอ้าอิลูมินาติอะไรวะอิลูมินาติโอ้หายจำได้ตัวนี้ไอ้สัตว์ไม่ปล่อยไว้ดีคือเดี๋ยวอันนี้ไม่นับโอเคอันนี้ไม่นับโอเควิ่งเป็นวางอันที่3แล้ววันที่3โอ้โหเย็ดโอ้โหตัวเลยหัวมาอย่างชำนาญเลยเอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยตัวเหี้ยตกใจเลยเกือบไม่ผ่านอ๋อมาแบบโอ้ยซีรีส์โอ้ยสุดยอดเลยแม่อุ้ยเอ้าดูเนี่ยมาแล้วนี่เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเราเก็บได้เหรอเก็บได้ไม่ได้บอกว่าตายมันเป็นฮะโอเคอันนี้จำได้ไหมเห็ดอันนี้ไว้กินเวลากินปุ๊บตัวมันจะใหญ่ปุ๊บพอใหญ่ปุ๊บแล้วมันเป็นเราไปดูนะฮะอุ้ยเอาดาวมาอันนี้เราเก็บได้ไหมเก็บได้เก็บแล้วไม่ตายแต่ยังไม่เก็บไม่อ๋อมันจะขึ้นมาทีอันเรา
รู่นะลองมาอย่างนี้ เดี๋ยวไปตอนเนี้ยเออ เดี๋ยวลำแต่งเลเซอร์เนี่ยเราเก็บได้ แต่เอ้ยมันเก็บได้อยู่แล้ว แต่ยังไงต้องมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็รอดพ้นอันตรายไปแล้วเรียบร้อย เออ เข้าไปเรียบร้อยผ่าน สวยดิ แล้วทำไมมันขึ้นลบ 30ไอ้ท่อพวกนี้มันไม่รู้เลยเสาตรงหลอกลวงไปไอ้นี่เสาธงหลอกโอ้ไม่ได้แดกนะเฮ้ยเร็วมันไล่ตูดกูมาโอเคด่าน3มากดเลยคืออะไรนี่คือเห็ดไฟโอ้โหลูกโชนผมว่านะอันนี้เป็นคนที่จะเก็บมากกว่านะพอเก็บไปแล้วก็กระโดดมาอย่างนี้แล้วเราก็จะเฮ้ยมึงหมุนรอดนี่สวยดิจำได้ตรงนี้มีดักปึ๊บหมุนไปได้ป่าวะไม่ได้เหรอเย้สุดยอดเลยสัตว์โอเคเฮ้ยนี่อ้าวแบ่งปันรอยยิ้มไปอันที่2กันไหมเอาไปอันสุดท้ายสุดยอดเลยอันนี้ไม่น่ามีดาวอ่ะโอเคไปท่องแล้วลงไม่ได้ลงไปแล้วมันจะตายอย่างนี้เหรอวะมันไงได้โอเคกูรู้เลยว่าอันนี้ต้องมีดักลูกเดียวเฮ้ยเกือบแล้วอันนี้มันเหยียบได้นี่โอ้ยบ้าเลยเฮ้ยโดดตามกูอันนี้คืออะไรเช็คพอยต์ไม่ใช่พอยต์อ้าวอย่างนี้กระโดดข้ามไปหาซูเปอร์แมนดิให้ซูเปอร์แมนช่วยซูเปอร์แมนเฮ้ยไม่เอาแต่มันโดนเต็มๆเลยเพื่อนมันไม่เคยพลาดดูว่านะมันน่าจะแบบต้องทำอย่างนี้วะดูนะว่านะต้องเอาเต่ามาแบบปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมปุ๊บเนี่ยเราต้องให้กระเต่ามันหยุดนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราหยุดเราก็โดดปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวยิงมันดักกูเลยกลับไปได้ไหมวะพี่เต่าหรือว่าเราต้องกระโดดข้ามกระโดดข้ามได้หรอวะเอ้ยใช่ปึ๊บเหยียบเต่าก่อนเราก็โดดปึ๊บแล้วอย่างงี้ปึ๊บโอเคพี่เต่ายังอยู่นะพอพี่เต่าอยู่ปุ๊บนี่ไงได้แล้วอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ไปอย่างนี้ปึ๊บเต่าขอบคุณพี่เต่ามากโอ้โหพี่เต่าสุดยอดเลยด่าน4จื้อไม่เคยพลาดหรือว่าเราต้องรีบไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็อย่างนี้นี่เองอันนี้ออนอุ้ยโอเคเป็นยังรีบไปปุ๊บอย่างนี้ไปแบบโปรเฟชชั่นอลเลยไปปุ๊บ
ปุ๊บปัดเป็นออกปุ๊บปุ๊บปิงปัดปุ๊บปุ๊บปิงกระโดดปั๊บปั๊บระวังแมวปุ๊บแมวมาปุ๊บหลบปั๊บไฟนี่ไปคุณรีบร้อน โคตร ตื้อไม่ผ่านมาได้ โอ้โห นี่เป็นไง นี่นั่นแหละไม่ใช่ เดี๋ยวกูจำได้มันจะออนใช่ไหมถ้าเกิดเราหมุนปุ๊บโอเคแล้วก็โดดปุ๊บไม่ได้แดกนะจริงๆบอกเลยว่าไม่ได้แดกโอเคไปได้ไป ไม่วิ่งแล้วคุณเห็นไหม ไป ยิงกัน หัวร้อนแล้วหัวไหม้แล้วหัวควันขึ้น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 แล้วมาเลยหัวควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วอาเวสมึงไปทดสอบดิว่ามีกับดักอะไรมั้งมึงอย่ากระโดดแตะเด็ดขาด เดี๋ยวก็ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ไม่รู้กัน อันนี้ไม่รู้กันด้วย อันนี้ พี่ด้วยโอ้อันนี้กูว่ามึงรู้แล้วล่ะ เหนื่อย ไอ้นี่มันเป็นมัฟเมโล่มันเบาพี่ตุ๊ทำไมวะอ๋อรู้ละมันจะมีซ่องอยู่ ซ่องจะมีช่องอยู่ กูกลับบ้านแล้ว กูรู้แล้วว่าต้องวิ่งกลับมามึงบวกกูถูกแล้วว่าต้องวิ่งกลับมาใช่ป่ะต้องวิ่งกลับมาเว้ยปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเติร์กไลท์เลยครับอย่างนี้โอ้ไม่ได้แดกนะพวกนี้ไม่ใช่มึงมาอีกรอบนะต้องเช็คก่อนต้องเช็คมึงจะเช็คยิ่งมันก็ขึ้นมาจังเลยไปก็เลย ต้องมีหนัก เราจะเลือกอันไหนดีฮะ อันกลางอันแรกอันแรกเลยเหรออ๋อมันก็ไม่มีอะไรนี่หนูนึกว่ามีอะไรทางยาวๆอย่างนี้กูเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะ ให้โดดนะ ไม่ได้แดกหรอกจริงไม่มีอะไรละเดี๋ยวโอ้คงไม่มีอะไรละมันจะมีอะไรโผล่มาในถ้ำหรือเปล่า คนไม่มีอะไร โอเคไม่น่ามีแล้วละ ขาย โอเคเรามาเกิดตรงนี้มีไปอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บเนี่ยมันกระโดดข้ามไปเลยได้ป่ะลองดูก็ได้นี่หว่าเลยรู้เสา เราจบด่านเท่าไหร่ การเดินอีก2หน้าสุดท้ายเพื่อนยากเท่าไหร่นะเว้ยมันไม่ยากเท่าไหร่นะเพื่อน รู้สึกง่ายๆแล้วนะ แต่ผมมีวิธีเว้ยมันต้องเหยียบไปอย่างนี้เหยียบไปอย่างนี้ทีละตัวเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นนะมันจะมาทีละตัวปุ๊บโดดมาเหยียบอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ปั๊บอย่างนี้ท้ายอาจารย์นี้ผมไม่ผ่านผมเลิกเลยจริง เขาพูดอย่างนี้ ๆไปเลิกไป ไม่ได้ตาย เอาอีกตาหนึ่งเอาอีกตาหนึ่ง ตายเริ่มติดเมื่อกี้เทนโปร ไป ตอกน้ำ เองดูนะวิธีการปิดที่แท้จริง F4 แม่งเลย